จะสังเกตได้ยังไงว่าเราเริ่มมีปัญหาสายตายาวต่ำวัยใช่ไหมครับจากประสบการณ์ส่วนตัว ก็คือหลายๆคนเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันมองใกล้ไม่ค่อยชัดละในการโฟกัสเข้ามาในระยะใกล้มากๆอย่างเงี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าเราต้องใช้กำลังสายตามากขึ้นหรือบางคนอาจจะรู้สึกไม่สบายตาในการโฟกัสปวดตามากขึ้นหรือแม้กระทั่งรู้สึกว่ามันโฟกัสไม่ได้แล้วมันเบลอออกนะครับเวลาที่โฟกัสไม่ได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเราขยับออกไปนิดหน่อยหมายถึงขยับสิ่งที่เราจะมองไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือว่าตัวหนังสือฉลากยาหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราขยับออกไปนิดหน่อยเราก็จะกลับมามองเห็นชัดขึ้นอันนี้ก็คือเป็นสัญญาณว่าเริ่มมีสายตายาวตามวัยละนะครับใครที่เริ่มมีปัญหาสายตายาวตามวัยก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ